ลียร์เกาะติดวาระประชาชนพิสูจน์ฉากตายแตงโมดวงวิญญาณของคุณแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์ให้รับรู้ความจริงหมอธวัชชัยลุยเองซ้อมตกเรือกลางเจ้าพระยาท้าพร้อมตกเหมือนจริงวัดใจคนบนเรือ คนบนเรือที่บอกว่าทดลองไม่เหมือนจริงอะไรเงี้ยก็ได้อีกรอบก็ได้ก็มาสิก็มาเลยก็อย่าใส่เนาะกินเหล้าอะไรเนี่ยที่ว่าน่ะได้เลยแต่ถ้าผมทำแล้วคุณจะเดินเข้าคุกไหมล่ะเคลียร์ทุกประเด็นร้อนกับคนดังนั่งเคลียร์วันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคม เวลา 14:05 นาทีห้ามพลาด